อดีผมได้เลื่อยยนต์เก่ามาจากโรงศิลป์เหล็กตัวหนึ่งนะครับอันนี้ผมให้เขาส่งมาให้นะครับไม่ได้ไปเอาเองก็มาดูกันว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าใช้ได้หรือไม่นะครับมาดูกันว่าคุ้มหรือไม่นะครับก็ผ่านอะไรมาต่อมีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นคราบเป็นสนิมนะครับก็เก่าพอสมควรแล้วก็อะไรก็ขาดหายไปหลายชิ้นนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับกยุทธ DIY ด้วยนะครับก็ไปซ่อมกันเลยขั้นตอนนี้ผมก็แยกชิ้นส่วนออกมาได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็มาเจออาการคือข้อติดลูกติดก็อาการลูกติดก็ไม่รู้เป็นเพราะอาการเดิมตัวที่เขาติดหรือเปล่าหรือว่าต้องต่างคนนะครับเพราะว่าดูจากเป็นเจ้าขี้สนิมขาวตรงนี้นะครับก็ด้านในข้อเบี่ยงก็จะมีนะครับถ้ามองจะมีนะครับตอนนี้ยกสูงติดครับผมจะพยายามถอดออกแล้วก็นำเจ้าทั้งหมดนี้ไปล้างนะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านก็พิสูจน์กันไปแล้วนะครับว่าของเก่าจากโรงเศษเหล็กนะครับสามารถนำมาปรับปรุงให้ใช้งานได้ไม่แพ้ของใหม่เลยทีเดียวโดยที่เราลงทุนน้อยกว่าเยอะนะครับและถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับโกยุทธ DIY ด้วยนะครับพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากโกยุทธ DIY นะครับสำหรับคลิปนี้โกยุทธ DIY ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมกันนะครับ